เราในวันนี้เอาของดีราคาสุดคุ้มมาให้คุณผู้ชมกันอีกแล้วค่ะกับคันนี้เลยค่ะ C250 Coupe AMG ค่ะต้องบอกว่าคันนี้นะคะมาในสีดำสุดหรูค่ะและไม่พอนะคะภายในเนี่ยเป็นสีน้ำตาล Southern Brown นะคะซึ่งต้องบอกว่าหายากมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมและความพิเศษสุดๆเลยนะคะคันนี้ราคาพิเศษมากๆเพียงแค่2ล้านนิดๆคุณก็สามารถขับรถสปอร์ตคูเป้สุดหรูคันนี้ได้แล้วค่ะคันนี้เนี่ยออปชั่นจะเต็มขนาดไหนนะคะพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะกับคันนี้เลยค่ะ C250 AMGคูเป้สีดำสุดหรูนะคะภายในเนี่ยมาพร้อมกับสีน้ำตาลเซเดนบราวน์นะคะหายากและเห็นได้น้อยมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมรอบคันนะคะก็มาพร้อมกับบอดี้พาร์ท AMG นะคะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก AMG ขนาด19นิ้วกระจังหน้าแบบไดมอนด์กิลนะคะและตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบราวกระจกนะคะสวยมากๆเลยนะคะในส่วนของไฟเนี่ยมาพร้อมกับไฟ LED Intelligent Light System นะคะซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เลี้ยวโค้งตามการขับขี่ของพวงมาลัยอีกด้วยนะคะรอบคันเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะคะระบบฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าไฟท้ายเนี่ยสวยมากๆนะคะเพิ่มความสปอร์ตได้อย่างดีเลยค่ะและยังไม่พอนะคะยังถูกเสริมหล่อมาด้วยดักเทลนะคะซึ่งทำให้รถดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเครื่องยนต์นะคะต้องบอกว่า C250 Coupe คันนี้เนี่ยขับสนุกแล้วก็ขับมันกว่า C Coupe ตัวปัจจุบันอีกนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน4สูบขนาด 2,000 ซีซี 211 แรงม้านะซึ่งให้กำลังแรงม้าเนี่ยเยอะกว่าตัว C Coupe โฉมปัจจุบันด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะคะสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยค่ะและก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมภายในของรถนะคะสิทธิพิเศษตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะซื้อรถนะคะดาวเริ่มต้นเพียง 15% เท่านั้นและผ่อนสูงสุดถึง72เดือนกันเลยค่ะพร้อมรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วยค่ะสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้แล้วค่ะสำหรับภายในนะคะตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะสีน้ำตาลเนี่ยจะให้มาในส่วนของด้านข้างด้วยค่ะสวยสุดหรูมากๆค่ะมาพร้อมกับ Memory Package นะคะสามารถจดจำตำแหน่งของผู้นั่งด้านหน้าได้ถึง3ตำแหน่งเลยค่ะพวงมาลัยนะคะแบบ3ก้านท้ายตัดนะคะให้ผู้ขับขี่เนี่ยเข้าออกได้สะดวกนะคะแล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Multi Function แล้วก็ Paddle Shift อีกด้วยค่ะในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะเป็นทริมแบบลายไม้สีดำ Black Ashwood นะคะหรูหราเข้ากับรถนะคะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะไม่ค่อยเป็นรอยค่ะคันนี้เนี่ยมีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยค่ะแล้วในส่วนของตัวท็อปนะคะก็จะยังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน360องศานะคะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ตเนี่ยจะมีแค่กล้องหลังเพียงอย่างเดียวค่ะคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับ Navigation อีกด้วยค่ะและใครที่กังวลว่าจะหยิบเบลยากนะคะไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบลฟีดเดอร์หรือว่าตัวเลขเบลอีกด้วยค่ะคันนี้นะคะ C250 Coupe AMG ค่ะรถปี 2016 เลขไม่เพียง 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะราคาเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะเพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นค่ะราคาเท่านี้นะคะคุณก็สามารถขับรถสปอร์ตคูเป้สุดหรูคันนี้ได้แล้วค่ะถ้าใครชอบค่ะรีบตัดสินใจด่วนๆเลยค่ะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ C250 Coupe เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆที่ Benz NK นะคะและสำหรับคันนี้เนี่ยความพิเศษก็คือเป็นดำเบาะน้ำตาลนะคะซึ่งค่อนข้างหายากมากๆเลยค่ะเพราะโดยส่วนใหญ่นะคะเราจะเห็นแต่ดำเบาะแดงนะคะเชื่อว่าคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะและที่พิเศษกว่านั้นราคาเนี่ยพิเศษสุดๆแล้วค่ะคันนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะให้รีบเข้ามาชมที่ Benz NK เลยค่ะและถ้าใครกำลังมองหารถเบนซ์รุ่นอื่นอยู่นะคะเข้ามาที่ Benz NK ค่ะที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ